ในวันที่ตลาดส่วนใหญ่มองหุ้นกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ว่าเป็นเพียงแค่ผู้รับจ้างผลิตที่มีอัตรากำไรบางเฉียบเนี่ยค่ะคำถามที่อยากชวนให้เตือนสติกันเลยก็คือหน้าตักการลงทุนของทุกท่านได้ทำความเข้าใจการพลิกโฉมสายการผลิตไปสู่อุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลความเร็วสูงแล้วก็โครงสร้างเซิร์ฟเวอร์ปัญญาประดิษฐ์ที่มันสามารถทำกำไรเติบโต50%ไว้แล้วหรือยังครับโหเป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะใช่ไหมครับคือวันนี้เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกข้อเท็จจริงเบื้องหลังงบการเงินของการปรับโครงสร้างครั้งประวัติศาสตร์ของบริษัท Qualcomm Electronics ประเทศไทยจำกัดมหาชนหรือ CCET กันครับแบบที่เราจะไม่ไปยึดติดกับราคาที่มันผันผวนรายวันเลยนะครับแต่เราจะเน้นตรรกะแล้วก็ความโปร่งใสเชิงระบบเพื่อการรักษาเงินต้นระยะยาวครับเห็นด้วยเลยค่ะคือถ้าเรามองลึกลงไปในอุตสาหกรรมรับจ้างผลิตเนี่ยภาพจำเดิมๆของเราก็คือมันเป็นอุตสาหกรรมที่เหนื่อยกำไรก็น้อยแถมยังต้องแข่งขันกันตัดราคาอีกใช่ครับแข่งกันดุเดือดมากใช่ค่ะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับ CBCET ตอนนี้เนี่ยมันเป็นการฉีกภาพจำนั้นทิ้งไปโดยสิ้นเชิงเลยนะคะสิ่งสำคัญสำหรับการจัดสรรเงินลงทุนระยะยาวคือเราต้องแยกแยะให้ออกระหว่างเสียงรบกวนในตลาดกับข้อเท็จจริงทางบัญชีค่ะคือต้องแยกให้ออกเลยใช่ไหมครับถูกต้องค่ะคือเสียงรบกวนมันอาจจะสร้างความกังวลให้เราได้แต่ข้อเท็จจริงทางบัญชีเนี่ยมันจะบอกเราเองค่ะว่ากิจการกำลังเดินไปทางไหนซึ่งการชำแหละงบการเงินไตรมาสล่าสุดอย่างเป็นเหตุเป็นผลจะเป็นเข็มทิศชี้ทางที่ดีที่สุดเลยล่ะค่ะงั้นเรามากางตัวเลขสถิติทางบัญชีที่โดดเด่นกันเลยดีกว่าครับคือรายงานกำไรสุทธิไตรมาส 2เนี่ยทำได้สูงถึง711.32 ถึง 711.34 ล้านบาทเลยนะครับโตขึ้นเยอะมากเลยนะคะใช่ครับโตอย่างก้าวกระโดดร้อยละ 48.13 ถึง 50.90 เมื่อเทียบกับปีก่อนเลยแล้วก็โตร้อยละ 41.6 จากไตรมาสก่อนหน้าด้วยครับค่ะซึ่งรายได้จากการขายก็แตะที่ 34,724.54 ล้านบาทใช่ไหมคะถูกต้องครับดันให้กำไรสุทธิสะสมงวดครึ่งปีแรกเนี่ยไปแตะระดับ 1,213.53 ล้านบาทเลยจากรายได้รวมสะสม 64,596.51 ล้านบาทโหตัวเลขน่าสนใจมากค่ะทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับคือทำไมรายได้โต10%กว่าแต่กำไรถึงกระโดดไปถึง 50% ได้กลไกอะไรที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังครับเนี่ยคำตอบสั้นๆเลยก็คือความสามารถในการประหยัดต่อขนาดหรือ economies of scale ค่ะมันทำงานยังไงครับในกรณีนี้คือในอุตสาหกรรมที่มีโรงงานขนาดใหญ่เนี่ยพวกต้นทุนคงที่อย่างเช่นค่าเสื่อมราคาเครื่องจักรหรือค่าบริหารโรงงานมันเป็นต้นทุนก้อนใหญ่มากที่ต้องจ่ายเท่าเดิมทุกเดือนค่ะไม่ว่าจะผลิตน้อยหรือผลิตมากก็ต้องจ่ายใช่ไหมครับใช่ค่ะทีนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่ยอดสั่งซื้อเข้ามาจนทะลุจุดคุ้มทุนต้นทุนคงที่พวกนี้มันจะถูกหารเฉลี่ยด้วยจำนวนสินค้าที่มากขึ้นทำให้ต้นทุนต่อหน่วยมันลดลงอย่างรวดเร็วถูกต้องเลยค่ะกำไรส่วนเพิ่มที่เกิดขึ้นจนหลังจากจุดคุ้มทุนมันเลยไหลลงมาที่บรรทัดสุดท้ายแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยค่ะโอเคเรามาคลี่ประเด็นนี้กันดูครับคือพอพูดถึงประหยัดต่อขนาดมันก็ไปสอดคล้องกับตัวเลขค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารหรือ SG&A ที่ลดลงจากร้อยละ 3.11 เหลือเพียง 2.58 ของรายได้ด้วยค่ะแต่ผมขอตั้งสมมุติฐานท้าทายแบบนี้นะครับการที่ SG&A ลดลงเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่การตัดงบการตลาดเลิกจ้างพนักงานชั่วคราวหรือว่าลดงบเพื่อให้งบไตรมาสนี้ดูสวยงามหรือเปล่าครับมันคือการปรับโครงสร้างที่ยั่งยืนจริงๆหรอครับเป็นคำถามที่ดีมากค่ะคือถ้ามันเป็นการลดต้นทุนแบบฉาบฉวยเพื่อแต่งงบเนี่ยไม่นานตัวเลขมันจะฟ้องออกมาเองในไตรมาสถัดๆไปค่ะเช่นยอดขายตกหรือสินค้ามีปัญหาใช่ไหมครับใช่เลยค่ะแต่กรณีของ CCET เนี่ยการลดลงของสัดส่วน SG&A มันสะท้อนถึงโครงสร้าง operational leverage ที่แข็งแกร่งค่ะ operational leverage คือความได้เปรียบเชิงปฏิบัติการใช่ไหมครับเดียวมันไม่สามารถสร้างการเติบโตระดับ 50% ได้ในระยะยาวหรอกค่ะฟันเฟืองที่แท้จริงที่ทำให้มาจิ้นมันสูงขึ้นคือตัวสินค้าที่เปลี่ยนไปต่างหากค่ะจุดที่น่าสนใจมากๆมันอยู่ตรงนี้ครับคือถ้าเราเจาะดูจุดเด่นเชิงโครงสร้างผลิตภัณฑ์ของ CCE นอกเหนือจากเครื่องพิมพ์เลเซอร์ที่ยังขยายตัวแล้วตอนนี้อุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลความจุสูงอย่างพวก SSD และ HDD สำหรับ Data Center ก็กำลังเผชิญภาวะซัพพลายตึงตัวทั่วโลกด้วยใช่ค่ะเป็นตลาดที่กำลังต้องการสูงมากนอกเหนือจากนี้
บริษัทยังยกระดับก้าวเข้าสู่สมรภูมิเทคโนโลยีขั้นสูง จากเดิมที่ประกอบชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ทั่วไป ตอนนี้ก้าวสู่การผลิต AI Server Full Rack ระดับ L11 และ L12 แล้วนะครับ โห ระดับ L11 กับ L12 เลยนะคะ ครับ แถมยังมีอุปกรณ์ระบบ Smart Post หรือ MPOS และก็แท่นชาร์จยานยนต์ไฟฟ้า EV Charger อีกต่างหาก คือการพลิกโฉมตรงนี้เนี่ยถ้าเปรียบเทียบไม่เห็นภาพชัดๆเลยนะคะ ครับ ลองเปรียบเทียบดูครับ มันเหมือนกับว่า CCS กำลังทำตัวเหมือนร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดที่ยอมปิดพื้นที่ครัวบางส่วนไปเลยค่ะ ยอมเสียรายได้ช่วงแรกไปก่อนใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เพื่อเอามารีโนเวทเปลี่ยนไปขายอาหารระดับไฟน์ไดนิ่งแทน เห็นภาพเลยครับ การเปลี่ยนผ่านมันย่อมมีต้นทุนแห่งการเรียนรู้ในช่วงแรกอยู่แล้วค่ะ แต่พอทุกอย่างเข้าที่ราคาต่อจานหรือมาจิ้นที่จะได้กลับมามันจะสูงขึ้นมหาศาลเลยค่ะ จริงด้วยครับ และถ้ามองในมุมภูมิรัฐศาสตร์หรือ geopolitics ฐานการผลิตในไทยก็ยิ่งได้เปรียบเข้าไปอีกใช่ไหมครับ ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ คือสงครามการค้ามันเป็นตัวผลักดันให้แบรนด์ระดับโลกต้องทำ trade diversification หรือกระจายความเสี่ยงฐานการผลิตค่ะ อ๋อ คือพยายามหนีออกจากจีน หรือหลีกเลี่ยงกำแพงภาษี ใช่ค่ะ ฐานการผลิตในไทยของ CCET ก็เลยกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ช่วยดูดซับออเดอร์ที่ไหลออกมาได้อย่างดีเลยค่ะ แต่ว่านะครับ การจะรองรับออเดอร์ระดับ Fine Dining จากลูกค้ายักษ์ใหญ่ทั่วโลกได้เนี่ย CCET จำเป็นต้องมีครัวใหม่ที่มีสเกลใหญ่และทันสมัยกว่าเดิมแน่ แน่นอนค่ะ ๆ ซึ่งนี่ก็เชื่อมโยงโดยตรงไปยังแผนการขยายโรงงานใหม่ที่มหาชัยและเพชรบุรีเลยใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ ตอนนี้โรงงานใหม่ทั้ง 2 แห่งเริ่มเดินเครื่องอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะคะ และที่สำคัญคือตั้งอยู่ในเขต Free Trade Zone ด้วยค่ะ เขตปลอดอากรแบบนี้ก็แปลว่าได้รับสิทธิประโยชน์ยกเว้นภาษี BOI เต็มจำนวนเลยสิครับ ถูกต้องค่ะ แถมยังช่วยปลดล็อกภาระค่าใช้จ่ายพิเศษจากการย้ายโรงงานในอดีตออกไปได้อย่างหมดจดเลยละค่ะ โห แบบนี้ต้นทุนก็เบาลงไปเยอะเลย แล้วอัตราการใช้กำลังการผลิตตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้ตั้งเป้าขยับจาก 25% ไปสู่ระดับ 80% แล้วนะคะ 80% เลยเหรอครับ ใช่ค่ะ โดยมีเพดานขีดจำกัดสูงสุดประเมินไว้ที่ 87% ค่ะ ซึ่งตรงนี้มันสะท้อนความแข็งแกร่งของกระแสเงินสดด้วยนะคะ เห็นได้จากการประกาศจ่ายเงินปันผลระหว่างการ 0.07 บาทต่อหุ้นที่ผ่านมาค่ะ แล้วทั้งหมดนี้มันแปลว่าอะไรครับ คือถ้าเราไปกางรายงานประเมินมูลค่าพื้นฐาน จากสถาบันชั้นนำอย่างเช่นหยวนต้า CGSI บัวหลวงหรือ Maybank เนี่ย ค่ะ สถาบันมองยังไงบ้างคะ เขาประเมินกรอบราคาเป้าหมายพื้นฐานเชิงมูลค่าสะสมไว้ในระนาบ 7.20 ถึง 10.00 บาทเลยนะครับ หรือถ้าเฉลี่ยของสถาบันหลักๆ ก็จะแตะ 8.50 ถึง 10.00 บาทเลย โห ให้มูลค่าไว้สูงทีเดียวค่ะ ใช่ครับ ทีนี้คำถามคือ ถ้านักลงทุนระยะยาว อยากจะวางกลยุทธ์หน้าตัก โดยผสานหลักการสายพื้นฐานหรือ VI เข้ากับเทคนิคอลเนี่ยควรจะทำยังไงครับ หัวใจสำคัญของการผสาน VI กับ Technical คือเรื่องของวินัยเลยค่ะ วินัยยังไงบ้างครับ จะไม่ใช้อารมณ์วิ่งไล่ราคาจนเกินมูลค่าพื้นฐานเด็ดขาดนะคะ อ๋อ คือไม่ไล่ซื้อตอนที่ราคามันพุ่งไปไกลแล้ว ใช่ค่ะ เราต้องมองหาพิกัดกรอบราคาแนวรับยุทธศาสตร์ในโซนหารราคาที่ปลอดภัยเพื่อทยอยสะสมค่ะ แล้วฝันของการทำกำไรล่ะครับ เราก็ต้องวางระนาบแนวต้านยุทธศาสตร์ในกรอบบนเอาไว้ล่วงหน้าค่ะ เพื่อใช้ประเมินแรงขายทำกำไร เป็นการวิเคราะห์พฤติกรรมการตั้งฐานราคาและแนวรับแนวต้านเชิงโครงสร้างนั่นเอง ถูกต้องค่ะ การทำแบบนี้มันจะช่วยลดความเสี่ยงและช่วยรักษาหน้าตักของเราในระยะยาวได้ดีที่สุดเลยค่ะ ซึ่งการรักษาวินัยคุมหน้าตัก และวิเคราะห์ข้อมูลที่โปร่งใสแบบนี้จะเกิดขึ้นได้เลยนะครับ หากขาดแรงสนับสนุนที่แข็งแกร่งจากผู้ฟังทุกท่าน ใช่เลยค่ะ ทีมงานกราบขอบพระคุณยอดการสนับสนุน ผ่านระบบ Super Thanks และค่ากาแฟรสธรรมชาติจากผู้ฟังทุกท่าน ที่ร่วมขับเคลื่อนช่องของเราอย่างเหนียวแน่นเสมอนะครับ ทุนสนับสนุนส่วนนี้เป็นกระสุนนัดสำคัญที่สุดหลังบ้าน ที่ช่วยค้ำจุนให้ทีมงานมีกำลังในการสกัด คัดกรองและ cross check ข้อมูลสถิติตัวเลขข้อเท็จจริงบริสุทธิ์จากคลังเอกสารประวัติศาสตร์มาเสิร์ฟคุณวินัยพอร์ตให้ทุกคนได้วันต่อวันครับ ค่ะทางทีมงานซาบซึ้งใจมากๆเลยค่ะ และสำหรับผู้ฟังท่านใดที่กำลังจัดสรรถังเงินลงทุนระยะยาว หรือชื่นชอบการถอดบทเรียน วิเคราะห์งบการเงิน เจาะสถิติความถูกแพง อัตราส่วนทางการเงิน หรืออยากให้หยิบยกมหากาพย์คดีลวงโลก อาชญากรรมทางเศรษฐกิจ หรือหุ้นเด็ดตัวไหนมาชำแหละ สรุปแฟกต์ของจริงให้ฟังเพิ่มเติม สามารถส่งคอมเมนต์พิมพ์ชื่อย่อหุ้นขอกันเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับทางทีมงานหลังบ้านจะทยอยรวบรวมข้อเท็จจริงมาเสิร์ฟให้ทุกคนแน่นอนครับ
ก่อนที่เราจะลากันไปนะคะ หลังจากที่เราร่วมกันชำแหละงบการเงินไตรมาส 2 และการขยายลายผลิตของ CCET ไปแล้ว ทุกท่านมองว่าปัจจัยหลักที่จะขับเคลื่อนความปลอดภัย และดันกำไรให้เติบโตอย่างยั่งยืนในระยะยาว คือศักยภาพการผลิตของโรงงานแห่งใหม่ หรือความสามารถในการคว้าสัญญากลุ่ม AI Server จากยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีระดับโลก มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนมุมมองกันได้เลยค่ะ เป็นประเด็นให้คิดต่อยอดได้ดีมากครับ และเพื่อเป็นการทิ้งท้าย ผมอยากโยนประเด็นที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นให้ทุกท่านลองนำไปคบคิดดูครับ ประเด็นเรื่องอะไรคะ คือเรื่องของ geopolitical alpha ครับ หากเราลองมองข้ามเรื่องกำไรทางบัญชีไปเนี่ย สิ่งที่ CCET มีในตอนนี้คือสถานะความเป็นกลางทางภูมิรัฐศาสตร์ อ๋อ จริงด้วยค่ะ ในสภาวะที่สงครามเทคโนโลยีระหว่างมหาอำนาจอาจจะทวีความรุนแรงขึ้น ฐานการผลิตอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงในไทย อาจจะไม่ใช่แค่ทางเลือกเพื่อการลดต้นทุนอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันกำลังกลายเป็นยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงระดับชาติสำหรับบริษัทยักษ์ใหญ่ฝั่งตะวันตกเลยใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยครับ การประเมินมูลค่าหุ้นกลุ่มนี้ในอนาคต เราอาจจะต้องบวกพรีเมียมของคำว่าที่หลุกไพเข้าไปด้วย เป็นมุมมองที่เปิดโล่งมากเลยค่ะ ครับ ลองนำมุมมองนี้ไปทบทวนกลยุทธ์การจัดพอร์ตระยะยาวของทุกท่านดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ในการวิเคราะห์เจาะลึกครั้งหน้า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณ